ดังทีเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ครับมีทุกใส่ครับพี่น้องเอาใส่กลางก่อนเนาะเอาน้อยหลายกับบุรีเอาใหญ่หลายกับบ่มีปลาครับพี่น้องเดี๋ยวโมมันจะบุรีกินแรงนี่เอิ้นกระดูกของครับพี่น้องครับผมวันที่หมานหวานครับบรรยากาศดีๆครับพี่น้องครับถามไปอัดตอนว่าป้าอย่างนั้นป้าโว้ต้องเปลี่ยนสะดุ้งไหมนั่นน่ะป้าอย่างถือยูพี่น้องจะมาสะดุ้งมันห่างมันได้หลอดเมนมอป้าอย่างก็ปล่อยน้อยน่ะทำไปเอากระตาลงมาใส่ไปเอาสะดุ้งไหมเป็นอย่างหรออะเอาไม่ต้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับยุกสะดุ้งถ้ามันบ่หมันเขากลับมาลองงมหมกหอยตรงนี้พี่น้องพี่น้องโอ้ยเบิ่งนี่พี่น้องโอ้ยพี่น้องเลยหอยอย่างหอยอยู่เลยโอ้ยนี่หน่วยใหญ่มันพี่น้องรวมสมบูรณ์บ่ครับพี่น้องดูขาได้งงโอ้ยหอยพี่น้องหอยยังครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นบอกหอยยังครับผัดแซ่บเลยพี่น้องแต่งงที่จะฟังนี่ปุ๊บน้องเอ้ยมันบ่ได้อยู่ทั้งขี้ดินไหนมันอยู่ในขี้ดินมันตรงนั่นเอาหมานบอหมานบอหมานบอเรียบค่ะครับผมขอบคุณครับน้องลมหนาวพี่น้องมึงพายุเข้าครับผมแล้วครับพี่น้อง
สะดุ้งโรมันเท่ากันต่อเลยงมหอยครับหอยหลายครับพี่น้องแถวบ้านผมหอยจูบนี่หลาย ยาร้อน ไม่ใหญ่เลยหลายเลยวะหลายฮะทำสีผัดเนาะพี่น้องเนาะFC ท่านไหนอยากงมหอยก็มาได้ครับผมติดต่อผมเลยครับใต้คลิปครับมีที่พามางมครับพี่น้องหลายครับกับเขาแรงไม่ต้องซื้อครับพี่น้องซื้อเนี่ยจะยังแก่ข้าวเท่านั้นยกสะดุ้งครับพี่น้องโอ้ยล้มแห้งพี่น้องเลยต่อไปครับเรียกเบาเก็บมันล้มแห้งนะพี่น้องเนาะเบาหนึ่งกระดิจัดเก็บลุงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องงมหอยต่อครับก็ได้กินแรงนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมเทียดเมนูเด็ดๆให้เบิ่งครับพี่น้องติดตามชมกันไปครับเอื้อนบักหอยศพนกนะพี่น้องเนาะการผมหากินง่ายครับปลานี่ปล่อยผมตัวฟังน้ำนี่พี่น้องวิธีอีสานมันนอกของเขาครับพี่น้องครับพี่น้องจานบ้านผมหากินง่ายนี่พี่น้องพูนอย่างนี้เสียงกันไรมองบ่ครับเป็นกลางมองไว้เป็นกระไรครับ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งครับพี่น้องเป็นอืดพี่น้องเป็นใบบอกบ่ได้ครับโอ้เสือสีฟ้าอยู่กลางน้ำครับหาปลาเก่งครับหากินเก่งเป็นผู้หญิงพอนะครับกันอยู่กับแม่พี่น้องนะครับตีน้ำตามอยู่ครับเดี๋ยวมือใดมีโอกาสผมติขึ้นเงือกกับเพื่อนน้องพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งวิธีการหากินของเพื่อนครับที่อีสานครับแต่ว่าผมต้องสื่อสารกับเพื่อนให้มันรู้เรื่องกันครับเป็นคนใบนะพี่น้องเนาะผมก็จะงวบเล็กน้อยเป็นเว้าบ่รู้เรื่องนะครับ สิได้มีโอกาสนั่งเรือกับเพื่อนพี่น้องเจ๊พี่น้องได้เห็นครับพี่น้องฝนตกดินลมก็แห้งโอ้เอาละครับพี่น้องที่ตำลาฟ้าจากแล้วครับพี่น้องติดโพได้พัดนะครับนี่ครับผมคลิปนี้เอาไว้ทำนี่แล้วก็ครับพี่น้องคลิปหน้าพอกระเบาหนึ่งไหมครับเดี๋ยวจะมีเมนูสุดเด็ดครับพี่น้อง